สิ่งที่เกิดขึ้นเขาหวังผลประโยชน์อะไรคนที่กดดันคุณน่ะ แค่ก่อกวนเพื่อให้ UN เข้ามาในประเทศไทยครับผม ใครที่อยู่เบื้องหลังเขาได้เล่าให้ฟังไหมว่าใครอยู่เบื้องหลังเขาคุณรู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลัง ผมรู้แต่ชื่อในไลน์เขาว่าชื่อเดียครับ เดียเป็นใครเดียเป็นใคร คนที่ทำงานทาง UN ที่ออสเตรเลียครับผม กลุ่มของคุณน่ะจะก่อเหตุที่ไหนอีก มีแผนไหม มีแผนก่อเหตุที่ไหน วัดอ้อน้อยหรือยังไง ตัวนั้นเขายังไม่ประชุมกันครับ เขาจะประชุมกันวันที่ ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงว่าจะมีการวางแผนที่ไหน 10เรื่องรายละเอียดผมไม่รู้ครับตัวนั้น เรื่องรายละเอียดว่าเขาจะทำกันที่ไหนบ้าง คือวันที่10เขาจะประชุมกันครับผม คุณไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยเหรอว่าจะทำที่ไหนบ้างอะ เขาไม่เล่าให้ฟังครับผม เอาแล้วเขามาให้คุณมาทำที่สารยาเขาเล่าให้คุณฟังไหม ไม่ครับผม เอาไม่แล้วคุณมาได้ยังไงอะ ที่ศาลอาญาก็คือเขาต้องการให้ UN เข้ามาครับผม มาอีกนิดนึงเรารับสารภาพแล้วว่าวันที่15มีป่วนประมาณ100 จุดที่ เขายังไม่ตกลงกันครับผม จะทำอีกกี่จุด แล้วนี่เขามีการพูดถึงไหมล่ะว่าจะมีการกระทำมากกว่านี้นะ นี่ครับผม มีที่ไหนบ้างฮะ ใน100 จุดเนี่ยนะครับ ผม มีที่ไหนบ้าง กี่จุดแน่ ก็ถ้าที่ว่า100 จุดมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ก็จะมีที่ไหนบ้างนะครับถ้าไม่ถึง100 จุดอะที่ไหนบ้าง ที่เราจะประชุมกันใช่ไหม ครับผม ถ้าไม่ถึง100 จุดมีที่ไหนบ้างที่เรารู้อะที่มาหินรู้มีที่ไหนบ้าง ก็อยู่ทั่วประเทศครับผม อะไรนะ อยู่ทางทุกภาคครับ ทุกภาคที่ทำอะไรอะการกระทำที่จะก่อกวนเนี่ยทำอะไร ก็คือระเบิดครับผม ระเบิดที่ไหนอะ เขายังไม่ระบุที่จะทำครับผม แล้วคุณ ที่นัดหมายว่าจะประชุมกันแต่ประชุมที่ไหน ไม่รู้เหมือนกันครับเขาจะโทรนัดกันอีกทีครับผม ไปรับวัตถุระเบิดจากที่ไหนมาครับ เขานำมาส่งครับผม ที่ไหนครับ ไม่รู้ครับ ทำไมคุณถึงจะตั้งกลุ่มเสรีชนนะเพราะอะไร เสรีชนคือแค่เสนอแนวทางครับผม เพื่อ เรื่องประชาธิปไตยครับ แล้วยังไง เป็นชุดความรู้เฉยๆครับในกลุ่มเสรีชนไม่ได้มีการก่อเหตุหรืออะไรครับผม และการนำข้อความต่างๆ ที่ไม่เหมาะสมลงในเว็บไซต์ต่างๆเลยต่างๆ เนี่ย มีการนำลงไปยังไงอะเกี่ยวกับสถาบันน่ะ ส่วนมากเอาออกจาก Google ครับผม แล้วคุณได้ทำไหมเอาเผยแพร่เว็บหมิ่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ครับผมรู้ส่วนมากก็ลงแค่ไลน์กับเฟซครับ สรุปว่าตกลงว่าสิ่งที่จะก่อเหตุหลายที่ทั่วประเทศเนี่ย ที่ฟังคร่าวๆมาเนี่ย จะก่อเหตุที่ไหนมั่งและก่อเหตุลักษณะยังไงคุณต้องคุยกันอยู่แล้ว เรื่องรายละเอียดผมยังไม่รู้ครับเขาให้ประชุมกันก่อนครับผมว่ามีที่ไหนบ้าง เครือข่ายของเรานี่มีมากน้อยขนาดไหนในการทำที่แบบนี้ ก็ถ้าว่ามันส่วนมากจะเป็นที่ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศก็มีเยอะอยู่ฮะ ก็คือมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองกลุ่มไหนยังไงนอกจากกลุ่ม ไม่มีชุมไม่ยุ่งกับกลุ่มการเมืองครับผม ทำไมคุณถึงตั้งชื่อกลุ่มของคุณว่าสายเหี่ยวแดงหมายความว่าอะไร สายใหญ่เดียงเป็นนามแฝงของผมครับผม เพื่อ เป็นผมเล่นข่าวครับ ข่าวยังไงอะข่าวอะไร ก็คือรวบรวมจากข่าวหลายๆแห่งจากข่าวหลายที่เพื่อนเขาเล่นลงในไลน์แล้วเรามาวิเคราะห์ครับผม แล้วก็ไปตีข่าวอีกให้เพื่อตักเตือนแล้วก็เพื่อให้เจ้าที่บ้านเมืองได้รับทราบด้วยครับผม องค์กรที่บอกว่าอยากจะจัดตั้งเนี่ยเป็นองค์กรลักษณะไหน เป็นเปิดองค์กรภาคีภาคประชาชนครับ เพื่อประชาธิปไตยเกี่ยวกับชุดความรู้ใหม่ ระบบการปกครองแบบใหม่ครับผมแบบสหพันธรัฐ คุณ ในความเชื่อของผมนะครับ คุณเกี่ยวอะไรกับกลุ่มขอนแก่นโมเดลวะ ไม่เกี่ยวครับ แล้วคุณรู้จักกลุ่มนี้ไหม ไม่รู้จักครับ